พี่น้องน่าจะรู้จักแอปโซเชียลดังๆกันแล้วเนาะที่เราไถหน้าจอดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่าข้อมูลคลิปวิดีโอรูปภาพเป็นล้านๆเหล่านั้นน่ะมันไปเก็บไว้ที่ไหนบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยแอปมันก็เก็บไว้บนก้อนเมฆด้มันบอกแต่พี่น้องครับก้อนเมฆในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้าเด้อแต่แท้จริงแล้วมันต้องการบ้านหลังใหญ่ยักษ์บนดินนี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่า Data Center หรือถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆให้เห็นภาพกันชัดๆมันก็คือโรงงานโกดังเก็บสมองคอมพิวเตอร์ระดับโลกเด้อครับผมแอปชวนคุยเรื่องนี้เพราะว่าตอนเนี้ยยักษ์ใหญ่คอมพิวเตอร์ระดับโลกทั้ง Google Microsoft Amazon TikTok กำลังหอบเงินแสนล้านเนี่ยแห่กันมาสร้าง Data Center ที่ว่าเนี่ยในประเทศไทยเราแบบเยอะมากครับผมฟังดูเหมือนจะดีมันบอกครับมีเงินนอกไหลเข้ามาในประเทศแต่อย่าฝ่าเด้อครับพี่น้องล่าสุดที่อเมริกาเมืองคนรวยเขาเริ่มประท้วงกันแล้วส่วนที่บ้านเราเองก็เริ่มมีข่าวชาวบ้านร้องเรียนแล้วว่าเฮ้ยมาสร้างแบบเนี้ยชาวบ้านจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้หรือไฟจะตกเอาหรือเปล่ามาครับเรามาดูกันที่ฝั่งอเมริกาก่อนเด้อจากสำนักข่าว CGTN อเมริกาเขารายงานว่าที่รัฐเวอร์จิเนียตอนเหนือเนี่ยซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงวอชิงตันดีซีไปแค่ประมาณ50กิโลเมตรแถวนั้นนะครับมันเป็นหมู่บ้านคนมีตังค์เงียบสงบน่าอยู่มากแต่จู่ๆตอนเนี้ยหันไปทางไหนก็เจอแต่ไซต์งานก่อสร้างตึกสี่เหลี่ยมทึบๆขนาดใหญ่ยักษ์เต็มไปหมดเมืองนี้กลายเป็นเมืองหลวงคอมพิวเตอร์ของโลกไปแล้วเด้อเพราะมีโรงงานเก็บข้อมูลพวกนี้ตั้งอยู่รวมกันคิดเป็น 13% ของทั้งโลกเลยครับผมที่เขาไปตั้งตรงนั้นเพราะแถวนั้นไฟฟ้าราคาถูกมีน้ำอุดมสมบูรณ์และรัฐบาลบ้านเขาให้ลดหย่อนภาษีล่อใจเพียบแต่สิ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นเจอตอนนี้คืออีหยังหูบ่ครับชาวบ้านบอกว่าตื่นเช้ามาจากเคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆตอนนี้เห็นแต่ทาวเวอร์เครนก่อสร้างเห็นแต่ตึกเหล็กทึบๆเสียงเครื่องจักรดังรบกวนทั้งวี่ทั้งวันรถบรรทุกวิ่งกันฝุ่นตลบจนรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่บ้านที่น่าอยู่ต่อไปอีกแล้วครับแถมที่สำคัญคือชาวบ้านเริ่มกลัวว่าอนาคตจะโดนไล่ที่หรือโดนกว้านซื้อที่ดินจนชุมชนดั้งเดิมหายไปหมดครับทีเนี้ยบินข้ามโลกกลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างเลยครับพี่น้องสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าตอนเนี้ยสถานการณ์ในไทยร้อนแรงไม่แพ้กันเด้อครับโดยการเปิดเผยให้เห็นเลยว่ามีการขุดดินถมที่สร้างโรงงานคอมพิวเตอร์ขนาดมหึมาเพื่อรองรับข้อมูลของแอปดังๆอย่างTikTokและเจ้าอื่นๆแต่สิ่งที่ทำให้อย่างแรงเลยอย่างหูบอกครับคือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยไม่มีใครมาทำประชาพิจารณ์หรือมาถามความเห็นชาวบ้านเลยสักคำมันเลยมีคำถามว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงสร้างได้คืองี้ครับพี่น้องกฎหมายบ้านเราบอกว่าถ้าจะสร้างตึกอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยต้องมีการตรวจผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือที่เขาเรียกกันว่า EIA นะครับอย่างละเอียดด้วยแต่ทริคบริษัทพวกนี้คือไปจดทะเบียนขอสร้างในชื่อโกดังเก็บสินค้าหรือคลังสินค้าครับพี่น้องทีเนี้ยพอแจ้งว่าเป็นแค่โกดังเก็บของปุ๊บกฎหมายบ้านเราก็มองว่าแค่โกดังเก็บของคงไม่มีมลพิษอะไรหรอกมั้งไม่ต้องตรวจสิ่งแวดล้อมให้ยุ่งยากเด้อมันก็เป็นจังสี่แหละครับพี่น้อง กฎหมายบ้านเรามันก้าวตามเทคโนโลยีล้ำๆพวกนี้ไม่ทันเขาก็เลยเลี่ยงบาลีเข้ามาสร้างกันหน้าตาเฉยโดยที่คนในชุมชนรอบๆไม่มีสิทธิ์มีเสียงเอียงหรอกด้วยครับพี่น้องต้องเข้าใจก่อนด้วยว่าคอมพิวเตอร์อัจฉริยะหรือ AI ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะธรรมดาตามบ้านเด้อแต่มันต้องคำนวณข้อมูลระดับพันล้านหมื่นล้านเรื่องพร้อมๆกันในเสี้ยววินาทีลองคิดเบิ่งเด้อเราเปิดพัดลมเปิดทีวีเปิดตู้เย็นพร้อมกันสัก100 เครื่องในบ้านครับเครื่องมันจะร้อนขนาดไหนเจ้าสมองกลพวกนี้ก็เหมือนกันครับพอมันทำงานหนักๆปุ๊บเครื่องจะร้อนจัดจนแทบจะระเบิดหรือพังกันไปข้างเลยครับผม
สิ่งที่จะช่วยมันได้มีอยู่2เรื่องหลักๆครับคือ1ไฟฟ้าและ2คือน้ำครับโรงงานพวกเนี้ยต้องเปิดแอร์ขนาดใหญ่ยักษ์ระดับอุตสาหกรรมและต้องจ่ายไฟให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานตลอด24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดกินไฟมากกว่าเมืองทั้งเมืองรวมกันด้วยครับและนี่แหละครับคือจุดพีควิธีที่เขาใช้ระบายความร้อนให้คอมพิวเตอร์ก็คือการใช้น้ำปริมาณมหาศาลวิ่งผ่านระบบและโครงสร้างเพื่อไปดึงเอาความร้อนนั้นออกมาเปรียบเสมือนหม้อน้ำรถยนต์นะครับพี่น้องรถยนต์คันเดียวยังต้องเติมน้ำแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นหมื่นแสนเครื่องในโรงงานนั้นน่ะมันสิต้องสูบน้ำไปใช้มากขนาดไหนแนวโน้มโลกตอนเนี้ยยักษ์ใหญ่ไอทีเลยพยายามวิ่งหาประเทศที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์และไฟฟ้าราคาถูกซึ่งประเทศไทยเราดันตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเป๊ะแต่ผลกระทบที่ตามมาในเชิงลึกคือถ้าพื้นที่ไหนมีโรงงานแบบนี้ไปตั้งอยู่ชุมชนรอบข้างอาจจะต้องเผชิญกับภาวะแย่งน้ำแย่งไฟในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้เด้อครับผมไทยเราครับข้อมูลระบุว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีเนี้ยก็คือปี 2026 ครับเงินลงทุนจากต่างชาติที่ไหลเข้ามาในไทยเนี่ยเป็นเงินที่ตั้งใจจะมาสร้าง Data Center และระบบคอมพิวเตอร์พวกเนี้ยสูงถึง 86% ของเงินลงทุนทั้งหมดเลยด้วยครับรัฐบาลไทยเราเนี่ยก็ยิ้มแก้มปีกเลยแมนบอกครับ ต้อนรับขับสู้อย่างดีมองเผินๆแอดว่ามันก็ดีนะครับเงินเข้าประเทศเฮาแต่พอมาคิดอีกมุมนึงถามอีหลีเดอร์แล้วคนไทยได้อีหยังจริงๆจากตรงนี้ครับนักวิชาการและคนในพื้นที่เริ่มตั้งคำถามครับว่าบริษัทต่างชาติยักษ์ใหญ่ที่มาสร้างเนี่ยไม่มีบริษัทคนไทยเลยสักกระเจ้าเทคโนโลยีก็ของเขาผลกำไรมหาศาลก็วิ่งกลับไปในประเทศเขาส่วนบ้านเราได้อะไรน้อแน่ๆแอดว่าได้ค่าเช่าที่ดินได้ขายไฟขายน้ำให้เขาเป็นบ่ครับแกะกันต่อจากข้อมูลของสำนักข่าวต่างประเทศเขาบอกว่าโรงงานคอมพิวเตอร์ล้ำๆหลายแห่งที่กำลังจะสร้างหรือได้รับสิทธิ์ส่งน้ำส่งไฟให้เนี่ยดันมีความไม่โปร่งใสไหมแอดวอร์ซัมนี่เนาะเพราะว่าหลายมันสิลุดตีมช่องแม่ มันสิเข้าการเมืองเอาเป็นว่าชาวบ้านบริเวณรอบๆเนี่ยก็มองตาปิบๆกันไปครับโมโหว่าอนาคตข้างหน้าสิเจอกับอีหยังแน่จบข่าวเนาะพี่ใหญ่สอน สรุปคือเทคล้ำยุคต้องแลกมาด้วยทรัพยากรบ้านเราเสมอ Data Center หรือโรงงานโกดังคอมพิวเตอร์ระดับโลกเนี่ยมุมมองหนึ่งมันก็คือความเจริญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคใหม่ด้วยครับแต่อีกมุมหนึ่งถ้าไม่วางกฎเกณฑ์คุ้มครองสิ่งแวดล้อมคุ้มครองชาวบ้านตัวเล็กๆให้ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วทรัพยากรน้ำไฟที่เป็นของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะสูบไปใช้จนเกลี้ยงได้ไหมเวอร์ไปหรือเปล่าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ